6강은 영성 발달의 과정 광야를 이제 말씀 나눌 겁니다. บทเรียนที่6นะครับ ก็เรื่องทินธุรกันดารนะครับเป็นขั้นตอนแห่งทินธุรกันดาร 이 영성 발달의 3단계는요 굉장히 중요한 เพราะว่าขั้น 과목이에요. ตอน3ขั้นตอนนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ 제가 이번에는 간단하게 하지만 ครั้งนี้ก็มันอธิบายไม่ค่อยยาวนะครับเป็นอธิบายสั้น 나중에 기회가 되면 또 제가 더 자세하게 강의를 할 ๆแต่ 겁니다. ถ้ามีโอกาสหน้านะครับจะอธิบายละเอียดอีกรอบ 근데 이 24강은요 수없이 들어도 은혜가 됩니다. เพราะบทเรียน24นะครับก็ถ้าเราเรียนหลายรอบแล้วจะมีประโยชน์มากขึ้นด้วย 서울의 어떤 목사님 한 분은 전화가 왔어요. ในเพื่อนผู้รับใช้คนหนึ่งนะครับที่เมืองกรุงโซลนะครับก็โทรหาอาจารย์ 30번을 들었대. เขา 30번. ก็ได้เรียนได้อ่านหนังสือนี้ก็ประมาณ30รอบนะครับ30ครั้ง 그리고 또 강의를 듣고 싶다고 직접 만나보고 싶다고 แล้ว 하시더라고요. ก็โทรหาบอกว่าอยากจะเรียนอีกอยากจะพบกับอาจารย์อยากจะฟังเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง 저는 아마 이 강의를 수백 번 했을 거예요. ผมก็สอนเรื่องนี้น่าจะเป็นหลายร้อยครั้งแล้ว 그런데 지금도 또 하면요 또 은혜가 돼요. ผมสอนอีกครั้งหนึ่งก็ได้รับพระพรจากพระเจ้าเหมือนกันนะครับอีกรอบหนึ่ง 자, 그러면 6강 나가 เราจะ 보겠습니다. เรียนบทเรียนที่6ด้วยกันนะครับ 사모님 봉독해 주시기 바랍니다. 첫째, 광야의 단계. 애굽이 능력이 임하는 곳이라면 광야는 십자가, 자기 부인, 정화의 장소입니다. 애굽에서 사람들은 하나님의 임재를 발견합니다. 권능의 세계와 불의 세계, 하나님의 영광을 발견합니다. 그러면서 그들은 바로의 권세에서 벗어나게 됩니다. 그들은 승리의 삶의 맛을 알게 됩니다. 그들은 기독교가 너무 좋은 것임을 알게 됩니다. 그들은 하나님이 살아계신 분이심을 알게 됩니다. 그들은 하나님을 찾기만 하면 모든 것에 문제가 없다는 것을 발견하게 됩니다. 그러나 때가 되면 그들은 광야로 가야 됩니다. 그들은 온갖 낙관적인 생각으로 가득 차 있지만 그들은 광야로 가야 됩니다. 이곳은 달콤한 곳이 아닙니다. 고통과 쓴뿌리, 눈물이 가득한 곳입니다. 애굽은 하나님의 백성이 하나님의 시간이 되었을 때 하나님을 발견하고 자신이 하나님의 자녀임을 알게 되는 곳입니다. 그러나 아직도 그의 본성은 세상의 사람, 육체의 사람입니다. 예. กระบวนแห่งถิ่นทุรกันดารถ้าอียิปต์เป็นสถานที่แห่งความสามารถของมนุษย์ถิ่นทุรกันดารเป็นสถานที่แห่งไม้กางเขนการปฏิเสธตนและการชำระให้บริสุทธิ์ในอียิปต์ผู้คนได้พบการสถิตของพระเจ้าได้ค้นพบโลกแห่งฤทธิ์อำนาจโลกแห่งไฟและสง่าราศีของพระเจ้าแล้วพวกเขาก็หลุดพ้นจากอำนาจของฟาโรห์พวกเขาได้เรียนรู้รสชาติของชีวิตแห่งชัยชนะพวกเขาได้รู้ว่าศาสนาคริสต์นั้นดีเหลือเกินพวกเขารู้ว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่พวกเขาได้พบว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เป็นปัญหาตราบใดที่พวกเขาแสวงหาเพียงพระเจ้าองค์เดียวแต่เมื่อถึงเวลาพวกเขาต้องไปในถิ่นทุรกันดารพวกเขาเต็มไปด้วยการมองโลกในแง่ดีแต่พวกเขาต้องเข้าในถิ่นทุรกันดารที่นั่นไม่ใช่สถานที่อันหอมหวานแต่เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดรากแห่งความขมขื่นและน้ำตาอียิปต์เป็นสถานที่ที่ประชาชนของพระเจ้าพบพระเจ้าเมื่อถึงเวลาของพระเจ้าและรู้ว่าตัวเองเป็นบุตรของพระเจ้าแต่ถึงกระนั้นธรรมชาติเดิมของเขายังคงเป็นมนุษย์ของโลกมนุษย์แห่งเนื้อหนัง 예, 이 광야는 십자가 자기 부정 정화의 장소입니다. ทินธุรกันดารก็เป็นความหมายถึงการ การปฏิเสธตนนะครับแล้วก็การชำระตนให้บริสุทธิ์มากขึ้นด้วย 이 애굽에서는 능력의 단계라고 그랬습니다. ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนแห่งฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า 이 광야에서는 이 십자가라는 의미는 ทินธุรกันดารก็เป็นความหมายถึงไม้กางเขน 여기서는 자기가 부정돼야 된다는 거예요. ในขั้นตอนนี้นะครับเราต้องปฏิเสธตัวเอง 그리고 내가 정화돼야 됩니다. เราต้องชำระตัวเองให้บริสุทธิ์มากขึ้นด้วย 자, 그래서 이 광야는요 달콤한 곳이 เพ 아닙니다. ราะฉะนั้นทินธุรกันดารนี้ไม่ใช่ทินแห่งความหวานนะครับ 쓴뿌리와 눈물의 이 골짜기와 같은 곳입니다. เป็นที่มีความทุกข์ทรมานมีความขมขื่นใจ
หลายอย่างนะครับในถิ่นทุรกันดาร 여기 광야에서 가나안으로 넘어가려면요 자기가 부정돼야 됩니다. เพื่อข้ามไปถึงคานาอันนะครับเราต้องปฏิเสธตนเราต้องสำเร็จเรื่องนี้ 그래서 자기 십자가를 통과하지 못한 사람은 เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้สำเร็จไม้กางเขนของตัวเองนะครับ 가나안에 들어가질 못해요. เขาไม่สามารถไปถึงคานาอันได้ 왜 하나님이 광야에서 말씀을 주시느냐면요. ซึ่งการที่พระเจ้าให้พระชนะของพระเจ้าในถิ่นทุรกันดารเพื่ออะไรครับ 우리가 광야에서 가나안으로 들어가게 해주려고 말씀을 주시는 겁니다. พระเจ้าต้องการให้เรามีพระชนะของพระเจ้าเพื่อให้ไปถึงคานาอันได้นะครับ 말씀이 없는 사람은 광야에서의 자기 부정의 고통을 견뎌내질 เพราะคน 못합니다. ที่ไม่มีพระชนะของพระเจ้าปฏิเสธตัวเองไม่ได้เลย 그래서 이 말씀이 우리에게 주어져야 เพ 됩니다. ราะฉะนั้นการที่เรามีพระชนะของพระเจ้ายึดพระชนะของพระเจ้านี้สิ่งสำคัญมาก 그래서 우리의 본성은 육의 속성이 아닙니다. เพราะฉะนั้นลักษณะแรกของเรานะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อหนัง 우리의 본성은 영성이라는 본성이 드러나야 됩니다. ลักษณะแรกของมนุษย์เป็นเกี่ยวกับจิตวิญญาณของเรา 예. 광야는 주님의 깨우치심을 통해 자신의 본성을 발견하는 곳이며 영에 속한 사람이 되기 위해 겉사람이 죽음을 경험하는 곳입니다. 이곳에서는 기본적인 생명을 유지하는 것 외에는 모든 요구들이 거절됩니다. 애굽에서 경험했던 은혜의 하나님께서는 이곳에서는 무서운 훈련의 채찍을 드십니다. 애굽은 하나님의 은혜로 거저 통과했으나 이곳에서는 자기의 정과 욕심을 십자가에 못 박고 순종하지 않는 사람은 아무도 광야의 바깥으로 나가지 못합니다. 애굽에서 방언을 했든 예언을 했든 투시를 했든 입신을 했든 기적을 행했든 수많은 병을 고쳤든 이곳에서는 자신의 고집을 주님께 굴복시키지 않고는 한 걸음도 앞으로 나갈 수가 없습니다. 애굽에서 기적을 맛보고 이스라엘 백성들은 신이 납니다. 그러나 그들은 자신들의 속에 무엇이 있는지를 모릅니다. 아직 자신들이 주님을 섬길 준비가 되어 있지 않음을 모릅니다. 아직 자신 속에 처리받아야 할 수많은 악의 목록이 있다는 사실을 알지 못합니다. 그래서 하나님은 그들을 광야로 인도하십니다. 주님이 요단강에서 성령이 임하신 후에 성령께서는 예수님을 광야로 인도하십니다. 그것은 우리 모두에게 적용되는 영적 여정의 모형을 보여주시는 것입니다. 예. ถิ่นทุรกันดารเป็นสถานที่ที่เราพบธรรมชาติเดิมของตนผ่านการตรัสรู้ของพระเจ้าและเป็นสถานที่ที่มนุษย์เนื้อหนังประสบกับความตายของตนเพื่อจะเป็นมนุษย์วิญญาณความต้องการทั้งหมดของที่นี่จะถูกพระเจ้าปฏิเสธยกเว้นการดำรงชีพขั้นพื้นฐานพระเจ้าแห่งพระคุณที่ประชาชนเคยประสบในประเทศอียิปต์พระองค์ทรงถือแส้และใช้ที่นี่เพื่อฝึกฝนอันน่ากลัวประชาชนได้ผ่านอียิปต์ไปโดยพระคุณของพระเจ้าแต่ที่นี่เขาต้องตรึงกิเลสและความโลภของเขาไว้ที่กางเขนกาลาเทียบทที่5ข้อ24และไม่มีผู้ใดไม่เชื่อฟังจะออกไปนอกถิ่นทุรกันดารได้ไม่ว่าในอียิปต์คุณจะพูดภาษาแปลกๆผู้พยากรณ์การทำนายฝันทำการอัศจรรย์รักษาโรคต่างๆมากมายคุณไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้แม้ก้าวเดียวถ้าหากไม่ทิ้งความดื้อรั้นของคุณต่อพระเจ้าชาวอิสราเอลตื่นเต้นที่จะริมรสปาฏิหาริย์ในประเทศอียิปต์แต่พวกเขาไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างในตัวเองพวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขายังไม่พร้อมที่จะรับใช้พระเจ้าไม่รู้ว่าความชั่วร้ายอีกมากมายอยู่ในตัวเองที่ต้องรับการแก้ไขดังนั้นพระเจ้าจึงทรงนำพวกเขาไปยังถิ่นทุรกันดารเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมาที่แม่น้ำจอร์แดนแล้วมัทธิวบทที่3ข้อ16พระวิญญาณทรงนำพระเยซูไปยังถิ่นทุรกันดารมัทธิวบทที่4ข้อ1มันเป็นแบบแผนของกระบวนการทางจิตวิญญาณที่ใช้ได้กับเราทุกคน 예. 그래서 이 우리가 광야를 벗어나려면요. เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อเราพ้นจากถิ่นทุรกันดารนะครับ 하나님이 무섭게 훈련을 시킵니다. พระเจ้าก็ให้เราฝึกฝนหลายเรื่องนะครับอย่างโหดไหนบ้างด้วย 우리가 왜 믿어지지 않냐면은
บางทีเราก็ไม่มั่นใจเรื่องนี้ไม่มั่นใจกับพระเจ้าเพราะอะไรครับ 우리 속에 그 악한 것이 있기 때문에 เพ 그렇다. ราะสิ่งที่ชั่วร้ายอยู่ในชีวิตของเรา 그게 죄죠, 죄. สิ่งนั้นก็คือความบาป 그러니까 이 광야에서는 철저하게 자기 부정을 시킨다는 얘기는 เพราะฉะนั้นพระเจ้าก็ต้องการให้เราปฏิเสธตนให้เรียบร้อยอย่างเรียบร้อย 이 훈련을 시킨다는 얘기는 การฝึกฝนโดยพระเจ้า 우리 속에 있는 악과 죄를 제거하는 겁니다. ให้เรากำจัดสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ในชีวิตให้ออกจากชีวิตของเรา 그러니까 이 우리의 악한 것이 제거돼야만 믿어져요. เพราะฉะนั้นเมื่อเรากำจัดสิ่งที่ชั่วร้ายจากชีวิตของเรานะครับจะได้มีความเชื่อมั่นในพระเจ้า 우리가 영성이라는 것은 우리 속에 예수님이 계신 거라고 ชีวิต 그랬어요. ไฟวิญญาณก็คืออะไรครับเป็นการที่เรามีพระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลางใช่ไหมครับ 예수님이 계시면 믿어줘요. เมื่อเรามีพระเยซูคริสต์เราก็มีความเชื่อในพระเจ้าจริง 그래서 우리가 사는 이 가나안이라는 데가 우리의 지금 삶입니다. ๆ เพราะฉะนั้นคานาอันก็เป็นชีวิตไฟวิญญาณที่มีพระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลาง 거기에 있는 칠족속을 정복할 수 있게 되는 거예요. เราจะได้ยึดเผ่าเจ็ดเผ่าในแผ่นดินคานาอันด้วย 근데 어떤 사람이 정복하냐면 믿음이 있어야 ค 돼요. นที่ได้ยึดแผ่นดินนั้นก็คือคนที่มีพระเยซูคริสต์คนที่มีความเชื่อ 그러니까 여호수아가 믿음이 있었잖아. ยูชัวก็มีความเชื่อใช่ไหมครับ 그러니까 가나안을 정복한 ก็เลย 겁니다. ได้ยึดแผ่นดินคานาอัน 우리에게 이 가나안이라는 곳에는 일곱 족속이 존재하고 ใน 있는데 แผ่นดินคานาอันก็มีเจ็ดเผ่านะครับ 이것을 정복하지 못할 때는 ถ้าเราไม่ได้ยึดไม่ได้พิชิตเผ่าเจ็ดเผ่านี้ 이 일곱 족속에게 우리가 고통을 당합니다. เจ็ดเผ่านี้ก็ทำให้เราพ 가나안 บความ 족 ทุกข์ทรมานมาก 가나안 족속은 일곱 가지인데 그걸 간단하게 설명을 하면 เผ่าเจ็ดเผ่านี้เป็นมีความหมายต่างกันนะครับ 가나안은 경제를 말하고 คานาอันก็คือขอโทษนะเศรษฐกิจ 알모리는 지식을 말하고 อัลโมไรต์ก็คือความรู้ 히족속은 마음의 속함을 의미해요. ma음의 속함. ฮีวีก็คือจิตใจก็มันอยู่ในจิตใจ 근데 이 마음에 속한 것이 뭐를 말하냐면 ก็การที่อยู่ในจิตใจก็คือ 스포츠, ก็คือกีฬา 음악, หรือดนตรีก็ได้ 영화, หรือภาพยนตร์ 문학 หรือวัฒนธรรม 이런 것들이 희위족 สิ่ง 속이에요. เหล่านี้ก็อยู่ในจิตใจของมนุษย์ใช่ไหมครับอันนี้ก็มันความหมายของฮีวี 우리를 마음에 속하게 만들어요. การที่ทำให้เราอยู่ในจิตใจของเราเองของมนุษย์ 마음 갖고 살아도 고통당합니다. เมื่อเราอยู่ในจิตใจอย่างเดียวนะครับเราก็เจอความทุกข์ทรมานมาก 이렇듯 이 가나안 칠족속을 보면은 เพราะฉะนั้นเมื่อเราดูเผ่าเจ็ดเผ่านะครับ 이렇게 다 우리의 삶입니다. ก็กำลังเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราจริง 여부스 족속이 있는데 ๆ 여부스 족 เยบุสนะครับ 그것은 질병을 ก็ 말합니다. คือโรคป่วยต่าง 이 가나안 칠족속 중에는 질병도 있습니다. ๆเผ่าเจ็ดเผ่าก็มีเรื่องความโรคป่วยด้วยนะครับ 질병도 믿음이 없으면 우리가 집니다. ถ้าเราไม่มีความเชื่อมั่นนะครับ เราก็แพ้โรคต่างๆด้วยแน่นอน 나중에 기회가 되면 제가 가나안 칠족속에서 자세히 ก็ 설명을 อยาก 해드릴 จะอ 겁니다. ธิบายความหมายละเอียดของเผ่าเจ็ดเผ่าด้วยนะครับ 그러니까 이 광야에서 철저하게 우리 속에 있는 그 악한 것이 เพราะฉะนั้ 제거돼야만 นพระเจ้าต้องการให้เราฝึกฝนให้เราปฏิเสธให้เรากำจัดสิ่งชั่วต่างๆ ในชีวิตของเราในที่ทินทุรกันดาร 믿음이 생기기 때문에 이 가나안 칠족속을 정복할 수가 ให้เรา 있습니다. มีความเชื่อแล้วเข้าไปถึงคานาอันแล้วก็ได้ยึดเผ่าเจ็ดเผ่าได้ 예. 다윗도 요셉도 야곱도 아브라함도 모든 하나님의 사람들은 광야를 통과합니다. 이 시대도 그 하나님의 법칙은 여전히 모든 사람들에게 적용됩니다. 누구나 애굽에서 약간의 권능과 승리를 맛보고 그 다음엔 참 하나님의 백성이 되기 위해 광야의 훈련을 통과합니다. 물질 훈련, 애정 훈련, 명예 훈련, 성품 훈련 등 우리가 애착을 갖고 있는 것을 하나씩 십자가를 통과하게 하십니다. 빨리 깨닫고 순종하여 광야 2단계, 3단계 이렇게 발전해 가는 사람도 있으며 억울하다 내가 왜 당해야 돼 저가 나한테 그럴 수 있어 하면서 오랫동안 광야의 낮은 곳에서 고통당하는 사람도 있습니다. 다윗은 사무엘을 통해 성령의 기름 부음을 받고 이날 이후로 여호와의 신에 크게 감동됩니다. 사무엘상 16장 13절에 사무엘이 그 기름불을 취하여 그 형제 중에서 그에게 부었더니 이날 이후로 다윗이 여호와의 신에게 크게 감동되니라. 사무엘이 떠나서 라마로 가니라. 다윗은 신이 납니다. 오 이 감동, 이 기쁨, 나는 기름 부은 왕이 될 거야.
그러나 그는 광야로 갑니다. 그에게 사울의 창이 날아옵니다. 그는 왕자에 오르는 대신에 굴 속으로 도망갑니다. 사무엘상 24장 3절에 길가 양의 우리에 이른즉 굴이 있는지라 사울이 그 발을 가리우러 들어가니라 다윗과 그의 사람들이 그 굴 깊은 곳에 있더니 아멘. 거기까지. 예. ดาวิดโยเซฟ ยาโคบ อับราฮัม และคนทั้งปวงของพระเจ้าได้ผ่านถิ่นทุรกันดารไป แม้แต่ในยุคนี้กฎของพระเจ้าก็ยังใช้ได้กับทุกๆคน ทุกๆคนได้ริมรสอำนาจและชัยชนะเล็กน้อยในประเทศอียิปต์แล้วจากนั้นไปผ่านการฝึกอบรมในถิ่นทุรกันดารเพื่อจะเป็นประชากรของพระเจ้าอย่างแท้จริง การฝึกอบรมด้านวัตถุ ด้านความรัก ด้านเกียรติยศ ด้านบุคลิกภาพเป็นต้น พระเจ้าทรงอนุญาตให้เราผ่านไม้กางเขนทีละคนทีละคน มีบางคนที่ตระหนักรู้และเชื่อฟังได้เร็ว จึงได้ผ่านด่านไปสู่ขั้นตอนที่2และที่3แห่งถิ่นทุรกันดารไม่ยุติธรรมมันไม่ยุติธรรมเลยทำไมฉันต้องเผชิญกับความทุกข์ยากทำไมฉันต้องเผชิญกับความทุกข์เขาทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงบางคนต้องทนทุกข์ทรมานในที่ตกต่ำและของถิ่นทุรกันดารเป็นเวลานานดาวิดได้รับการเจิมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ผ่านทางซามูเอลและพระวิญญาณของพระเยโฮวาทรงดลใจดาวิดอย่างมากตั้งแต่วันนั้น1ซามูเอลบทที่16ข้อ13ซามูเอลจึงนำเขาสัตว์ที่มีน้ำมันเจิมเขาไว้ท่ามกลางพวกพี่ชายของเขาและพระวิญญาณของพระยาเวห์ทรงสวมทับดาวิดตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไปและซามูเอลก็ลุกขึ้นกลับไปยังรามาดาวิดรู้สึกตื่นเต้นโอ้ประทับใจดีใจฉันเป็นกษัตริย์ที่ได้รับการเจิมแต่เขาไปที่ถิ่นทุรกันดารหอกของซาอูลพุ่งมาหาเขาแทนที่จะขึ้นครองราชย์เขาจะหนีเข้าไปในถ้ำ1ซามูเอลบทที่24ข้อ3และพระองค์เสด็จมาที่คอกแกะริมทางที่นั่นมีถ้ำแห่งหนึ่งและซามูเอลก็เสด็จเข้าไปปลดทุกข์ส่วนดาวิดกับพวกของท่านนั่งอยู่ที่ส่วนลึกที่สุดของถ้ำ 예. 그래서 이 성경에 보면은 เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์นะครับ 다윗도 요셉도 야곱도 아브라함도 ก็ดาวิดโยเซฟยาโคบอับราฮัม 모두 다 이 광야를 통과했습니다. ทั้งหมดนะครับก็ได้ผ่านถิ่นทุรกันดาร 예수님도 광야를 พระ 통과했죠. เยซูคริสต์ก็ได้ผ่านถิ่นทุรกันดารเหมือนกัน 바울이 하나님 앞에 쓰임 받을 때도 광야를 통과했습니다. เมื่อเปาโลถูกพระเจ้าเรียกใช้นะครับเปาโลก็ได้ผ่านถิ่นทุร 바울이 กันดาร 다메섹 도상에서 예수님을 เปา 만났어도 โลได้พบพระเยซูคริสต์ในเมื่อเดินทาง 바로 쓰인 게 아닙니다. ดาเมเสกนะครับ 광야에서 훈련을 แต่ 받습니다. เขาก็ได้ฝึกฝนที่ถิ่นทุรกันดาร 그렇듯이 우리도 이 광야는 반드시 어떤 누구도 다 เพ 통과를 ราะฉะ 해야 นั้น 돼요. ถิ่นทุรกันดารเป็นที่เราต้องทุกคนนะครับต้องผ่านโดยพระคุณของพระเจ้า 그래서 이곳을 통과하면서 물질 훈련, ก็มีการฝึกฝนด้านเศรษฐกิจ 애정 훈련, แล้วก็เรื่องความรัก 명예 แล้ว 훈련, ก็เกียรติยศแล้ว 성품 ก็ 훈련, บุคลิกภาพ 우리가 애착하고 있는 이 땅에 애착하고 있는 모든 것을 하나님이 훈련을 통과하게끔 합니다. ทุกอย่างนะครับที่อยู่ในใจที่อยู่ในชีวิตที่อยู่ในใจของเราพระเจ้าให้เราฝึกฝนเรื่องนั้น 그런데 중요한 것은 이 여보세요. 광야를 통과하려면 แล้วก็เพื่อการผ่านถิ่นทุรกันดารนี้ 억울해하는 것이 희생돼야 됩니다. เราต้องเรามันไม่พอใจกับตัวเองก็มันไม่สมควรทำนี้นะครับ 억울함이라는 그것이 희생되지 않는 사람은 ถ้าเราไม่ปฏิเสธตัวเอง ถ้าเราไม่พอใจกับตัวเองอย่างนี้ 광야를 통과 เขา 못합니다. ไม่สามารถผ่านถิ่นทุรกันดารได้ 그래서 억울함이라는 것은 자기가 부정되지 않은 상태를 เพราะฉะนั้น 말합니다. การที่เรามีความไม่พอใจนั้นก็คือหมายความปรากฏว่าเรายังไม่ปฏิเสธตัวเอง 그래서 이 광야라는 데는 철저하게 자기 부정이 돼야 เพราะฉะนั้น 된다. ถิ่นทุรกันดารเราต้องปฏิเสธตัวเองอย่างเรียบร้อย 그러니까 하나님 외에 말씀 외에 แล้วก็นอกจากพระเจ้าของพระเจ้า 이 세상 것에 대한 애착을 갖고 있는 사람은 ถ้าเรามีใจกับสิ่งไหนของโลกนะครับ 가나안에 들어가질 못합니다. เขาไม่สามารถเข้าไปถึงคานาอันได้ 근데 우리가 이걸 다 버리고 가나안에만 가게 되면 แต่ถ้าเราเสียสละทุกอย่างนะครับ แล้วก็
ถ้าไปถึงคานาอันแล้ว 우리가 수고하고 노력할 필요가 없습니다. แล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ 이미 모든 게 다 있습니다. เพราะในคานาอันก็มีทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าเตรียมไว้ 지금도 우리가 가만히 보세요. ตอนนี้ก็เป็นยังไงครับชีวิตของเราเป็นยังไง 다 되어 있습니다. มันทุกอย่างก็พร้อมแล้วพร้อมเตรียมแล้ว 근데 우리가 그걸 정복을 못하기 때문에 누리지 못하는 겁니다. แต่สิ่งที่เป็นปัญหาก็คือเราไม่ได้พิชิตเราไม่ได้ยึดสิ่งนั้นเป็นของเรา 근데 왜 정복을 못하냐면 믿음이 없기 때문에 그렇습니다. การที่เราไม่ได้ยึดสิ่งนั้นเป็นของเราเพราะอะไรครับ เพราะเราไม่มีความเชื่อ 하나님이 다 축복 주십니다. พระเจ้าก็มันประทานอย่างบริบูรณ์ในชีวิตของเราทุกคน 그래서 성경에서 뭐라고 말합니까? เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์สอนเราอย่างไรครับ 물권이라고 얘기합니다. ก็คือสิทธิอำนาจด้านเศรษฐกิจด้านทรัพย์สมบัติ 인권이라고 얘기를 แล้ว 합니다. ก็ด้านความสัมพันธ์กับมนุษย์ 영권이라고 แล้วก็ 얘기합니다. ด้านฤทธิ์อำนาจไฟวิญญาณ 물질도 하나님의 영역이라는 겁니다. อันนี้ก็เศรษฐกิจหรือทรัพย์สมบัตินะครับเป็นเรื่องที่พระเจ้าช่วยเราได้ 사람들과의 관계도 하나님의 차원이라는 겁니다. ความสัมพันธ์กับมนุษย์คนอื่นนะครับเป็นเรื่องสิ่งที่พระเจ้าทำงานในชีวิตของเราได้ 영적인 것도 하나님의 영역이라는 겁니다. แล้วเรื่องไฟวิญญาณก็เป็นเหมือนกันนะครับเป็นงานเรื่องของพระเจ้า 근데 우리가 믿음이 없는 사람은 내가 그걸 수고하여서 얻으려고 합니다. แต่ถ้าเราไม่มีความเชื่อนะครับเราก็ต้องใช้กำลังของเราเองเพื่อที่จะยึดสิ่งนั้นเป็นของเรา ไม่มีความเชื่อก็เลยทำแบบนั้น 전 그런 거에 대해서 노력하지 않고 있습니다. ข้าพเจ้าไม่พยายามอะไรนะชิงสิ่งนั้นเป็นของตัวเอง 집에서 혼자 있으면서 ก็อยู่บ้านคนเดียว 하나님 앞에 집중합니다. แล้วก็จดจ่อถึงพระเยซูจดจ่อถึงพระเจ้า 영성을 회복시키는 데다 집중을 합니다. จดจ่อเรื่องการฟื้นฟูจิตวิญญาณเท่านั้น 제가 한 번은 우리 선교사님들에게 그 선교비를 좀 드리려고 망고 토마토를 한번 그 사업을 했었습니다. เมื่อก่อนนะครับก็เคยมีงานที่สนับสนุนมิชชันนารีทั่วโลกนะครับเพื่อโดยการขายมะเขือเทศนะครับมะเขือเทศ 우리 회원들에게 망고 토마토를 이렇게 소개하고 그 바자회를 했습니다. ก็เลยมีสมาชิกมีหลายคนนะครับที่ข้าพเจ้ารู้จักก็มันอินเดียซื้อมะเขือเทศเพื่อการสนับสนุนมิชชันนารีในประเทศ 주문이 들어오기 시작하는데 แล้วก็มีหลายคนนะครับเริ่มสั่งซื้อมะเขือเทศ 밤낮을 가리지 않고 들어옵니다. แล้วก็สั่งซื้อมันทั้งวันนะครับตั้งแต่เช้าถึงกลางคืนเลย 한 달 반 만에 매출이 แล้วประมาณใช้เวลา1 เดือนครึ่งนะครับ 1억 4천이 ก็ 올라갔습니다. เกือบจะถึงกำไรได้ที่ได้กำไรก็คือประมาณ3 ล้านประมาณ3 ล้านบาทนะครับ 저는 주문 받다 죽는 줄 알았습니다. ผมก็รู้สึกมันมีคนหลายคนจริงๆ ก็เลยมันรับคำสั่งซื้อแล้วก็มันเยอะเกินไปก็เลยมันรู้สึกเกับจะตายด้วย 전국에 있는 외국에 있는 선교사님들에게 20만 원 어떤 분은 더 많이 어떤 분은 더 많이 그렇게 수백 명의 선교사님들한테 목회자들한테 나눠드렸습니다. ก็เลยได้สนับสนุนมิชชันนารีหลายคนในประเทศในทั่วโลกโดยการทำพันธกิจนี้นะครับเมื่อก่อน 그리고 제가 결론을 내렸습니다. แล้วก็ข้าพเจ้าได้รู้สิ่งนี้นะครับ 나 이 장사하다가 ข้าพเจ้าจะทำสิ่งนี้ต่อไป 영성 다 까먹게 생겼다. ถ้าทำสิ่งนี้ต่อไปจะชีวิตไฟวิญญาณจะแย่ลงเรื่อยๆแน่นอน 그때부터 안 합니다. แล้วหลังจากนั้นก็ตัดสินใจแล้วที่จะไม่ทำสิ่งนี้อีก 그런데 제가 그렇게 안 해도 แต่แม้ว่าข้าพเจ้าไม่ทำสิ่งนี้นะครับ 영적인 것을 회복만 하는데 ข้าพเจ้าสนใจเรื่องการฟื้นฟูจิตวิญญาณเท่านั้น 그 물질을 하나님 그 이상의 물질을 계속 แต่ 보내주십니다. พระเจ้าทรงประทานทรัพย์สมบัติที่บริบูรณ์สำหรับพันธกิจของข้าพเจ้าด้วย 이게 물권입니다. นี่เป็นพระพรด้านทรัพย์สมบัตินะครับด้านเศรษฐกิจของผู้รับใช้ 물질도 사람도 영적인 것도 다 하나님의 권세입니다. ทรัพย์สมบัติหรือสิทธิอำนาจไฟวิญญาณหรือความสัมพันธ์กับมนุษย์ ก็เป็นเรื่องที่พระเจ้าอวยพระพรช่วยเราได้นะครับ 그래서 우리가 이 광야만 통과만 하면 เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อเราผ่านทินทุรกันดารนี้แค่นั้น 하나님이 하십니다. แล้วพระเจ้าเริ่มทำงานในชีวิตของทุกท่านอย่างอัศจรรย์ 우리 한번 오른손을 다 ขอให้ทุก 들어보시죠. คนยกมือนะครับ 이게 목사님이 이제 선동을 하시면 돼. 제가 알려주면 อันนี้ยาก 통과하자. ทำไงครับเราจะ
เราจะพันด้วยกันเถอะเราจะพันด้วยกันเถอะ 반드시 광야를 통과하자. เราจะพันขวางเนี้ยเราพันทินทุรกันดารพันทินทุรกันดาร ด้วยกัน 힘 있게 해야지. 힘 있게. ด้วยกันนะครับพันทินทุรกันดารพันทินทุรกันดาร 가자. ไปด้วยกัน 가자. ไปด้วยกัน 우리 하나님께 영광의 박수 돌려서. 예. 환희의 춤 대신에 그는 살아남기 위해 미친 짓을 합니다. 사무엘상 21장 10절에서 15절에 그날에 다윗이 사울을 두려워하여 일어나 도망하여 가드왕 아기스에게로 가니 아기스의 신하들이 아기스에게 고하되 이는 그 땅의 왕 다윗이 아니니까 무리가 춤추며 이 사람의 일을 창화하여 가로되 사울의 죽인 자는 천천히요 다윗은 만만히로다 하지 아니하였나이까 한지라. 다윗이 이 말을 그 마음에 두고 가드왕 아기스를 심히 두려워하여 그들의 앞에서 그 행동을 변하여 미친 채 하고 대문짝에 그적거리며 침을 수염에 흘리매 아기스가 그 신하들에게 이르되 너희도 보거니와 이 사람이 미치광이로다. 어찌하여 그를 내게로 데려왔느냐. 내게 미치광이가 부족하여서 너희가 이 자를 데려다가 내 앞에서 미친 짓을 하게 하느냐. 이 자가 어찌 내 집에 들어오겠느냐 하니라. 그는 왕위에 오르기 전까지 광야에서 왕이 되기 위한 수업을 받습니다. 미리암은 춤을 춥니다. 출애굽기 15장 21절에 하나님을 찬양하라. 그는 말과 그 탄자를 바다에 던졌음이로다. 그러나 그 찬양하던 입술에 침이 마르기도 전에 그들은 원망의 말을 토하고 미리암은 넘어집니다. 그녀는 불평하다가 문둥이가 됩니다. 베델의 하나님을 경험한 야곱, 그는 감격합니다. 창세기 28장 16절에 여호와께서 과연 여기 계시거늘 내가 알지 못하였도다. 그러나 그는 광야로 갑니다. 예. แทนที่จะเต้นด้วยความยินดีเขาทำเป็นคนบ้าเพื่อเอาตัวรอด1ซามูเอลบทที่21ข้อ10ถึง15และดาวิดก็ลุกขึ้นในวันนั้นหนีจากซาอูลไปหาอาคิสกษัตริย์เมืองกัดและพวกมหาดเล็กของอาคิสทูลว่าดาวิดคนนี้ไม่ใช่หรือที่เป็นกษัตริย์ของแผ่นดินนั้นพวกเขาไม่ได้ร้องเพลงและเต้นรำว่าซาอูลฆ่าคนเป็นพันๆและดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นๆและดาวิดก็เก็บถ้อยคำเหล่านี้ไว้ในใจและกลัวอาคิสกษัตริย์เมืองกัดยิ่งนักพวกท่านจึงเปลี่ยนอากัปกิริยาต่อหน้าพวกเขาและทำตนเป็นคนบ้าเมื่ออยู่ในอำนาจของพวกเขาเที่ยวกาไว้ที่ประตูรั้วและปล่อยให้น้ำลายไหลลงเปลือกเขาอาคิสจึงรับสั่งและกับมหาดเล็กของพระองค์ว่านี่แน่พวกเจ้าเห็นคนนั้นบ้าแล้วพวกเจ้าพาเขามาหาเราทำไมเราขาดคนบ้าหรือเจ้าจึงพาคนนี้มาทำบ้าต่อหน้าเราคนอย่างนี้ควรเข้ามาในวังของเราหรือเขาถูกสอนให้เป็นกษัตริย์ในถิ่นทุรกันดารก่อนที่จะขึ้นครองราชย์เพื่อจะเป็นกษัตริย์มิเรียมเต้นร้องเพลงถวายพระยาเวห์เถิดเพราะพระองค์ทรงได้ชัยชนะอย่างใหญ่หลวงพระองค์ทรงกวาดม้าและพลม้าลงในทะเลอพยพบทที่15ข้อที่21แต่ก่อนที่ริมฝีปากจะสรรเสริญและแห้นเหือดพวกเขาก็บ่นและมิเรียมก็ล้มลงเธอกลายเป็นโรคเรื้อนในขณะที่กำลังบ่นยาโคบได้เฝ้าพระเจ้าแห่งเบธเอลเขาประทับใจพระยาเวห์ทรงอยู่ณที่นี่แน่ทีเดียวแต่ข้าเองไม่รู้ปฐมกาลบทที่28ข้อ16แต่เขาเข้าไปในถิ่นทุรกันดาร 예. 그 다윗이 기름 부음을 봤을 때 굉장히 좋아했습니다. เมื่อดาวิดได้รับการเจิมนะครับเขาก็ชื่นชมยินดีกับพระเจ้า 그러나 다윗이 조금 후에 하나님이 광야로 몰아가게 됩니다. แต่พระเจ้าก็นำเขาไปถึงถิ่นทุรกันดาร 다윗이 왕 중에 왕이 될 수 있었던 것은 ดาวิดก็ได้เป็นกษัตริย์ในบรรดากษัตริย์ใช่ไหมครับ 하나님께서 철저하게 광야를 통과하게 했습니다. เพราะว่าพระเจ้าก็ให้เขาฝึกฝนแล้วก็ให้เขาผ่านถิ่นทุรกันดารโดยพระคุณ 우리가 살다 보면 어려울 때가 많습니다. เมื่อเราใช้ชีวิตนะครับก็พบเรื่องทุกข์ยากใช่ไหมครับ 그때 우리는요
이렇게 생각하시면 됩니다. เมื่อนั้นเราต้องคิดอย่างนี้นะครับ 아, 지금 광야구나. เวลานี้เป็นเวลาที่เรากำลังผ่านถิ่นทุรกันดารอยู่เราต้องคิดอย่างนั้น 그때는 원망하고 불평하면 안 됩니다. เราไม่พอใจไม่ต้องบ่นกับใครเลย 성만찬을 만들듯이 เมื่อเรานึกถึงพิธีมหาสนิทที่อาจารย์แบ่งปันเมื่อ 거기에 고통이 있고 어려움이 있을지라도 แม้ว่ามีความทุกข์มีเรื่องที่น่ากลัวเป็นห่วงอยู่นะครับแม้ว่าอย่างนั้น 그 고통과 어려움과의 상관없이 감사가 되기만 한다면 เมื่อเราตัดสินใจที่จะขอบพระคุณแด่พระเจ้านะครับ 원망이 아니라 감사가 되기까지만 เราจะ 된다면 เปลี่ยนความไม่พอใจเปลี่ยนเป็นใจขอบคุณพระเจ้าถ้าเป็นไปอย่างนั้น 그 순간 우리는 가나안에 들어갑니다. ช่วงนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่พระเจ้านำพี่น้องไปถึงคานาอัน 예. 놀라운 꿈의 사람 요셉 그러나 그는 광야로 갑니다. 주님의 손에 붙들린 바울 그 빛에 거꾸러진 바울 그러나 그도 광야로 갑니다. 주님께서는 아브라함에게 말씀하십니다. 본토 친척 아비집을 떠나라. 내가 내게 지시하는 곳으로 가라. 아브라함은 순종하고 그곳에 도착합니다. 그곳에 기근이 옵니다. 주님께 순종하자 기근이 옵니다. 그는 광야를 경험합니다. 그리고 그가 광야에서 나오기까지 많은 시간이 걸립니다. 애굽에서는 하나님의 살아계심을 발견하고 광야에서는 자신의 죄성을 발견합니다. 몸은 애굽을 나왔으나 마음속에는 아직도 애굽의 속성이 있습니다. 여전히 죄를 좋아하고 편안함을 좋아하며 세상을 사랑하고 자기를 사랑합니다. 주님의 뜻을 좋아하지 않으며 나의 뜻, 나의 성향, 나의 취향을 사랑합니다. 그러나 광야의 땅은 이러한 모든 땅의 성분을 죽이고 가나안의 요소인 하늘의 성분을 사모하게 하는 장소이므로 이기심, 고집, 정욕, 불순종, 자기 연민, 원망 등이 다 죽을 때까지 아무도 이곳에서 벗어나지 못합니다. 예. โยเซฟบุรุษผู้มีความฝันอันน่าทึ่งแต่เขาไปที่ถิ่นทุรกันดารเปาโลผู้ถูกมอบไว้ในพระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเปาโลผู้ล้มลงในความสว่างนั้นแต่ท่านก็ไปยังถิ่นทุรกันดารพระเจ้าตรัสกับอับราฮัมว่าเจ้าจงออกจากดินแดนของเจ้าจากพี่น้องของเจ้าจากบ้านบิดาของเจ้าไปยังดินแดนที่เราจะสำแดงแก่เจ้าอับราฮัมเชื่อฟังและไปที่นั่นด้วยความอดอยากไปที่นั่นความอดอยากเกิดขึ้นที่นั่นการกันดารอาหารเกิดขึ้นเมื่อเขาเชื่อฟังพระเจ้าเขาประสบกับความว่างเปล่าของถิ่นทุรกันดารและใช้เวลานานกว่าเขาจะออกจากถิ่นทุรกันดารพวกเขาพบว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่ในอียิปต์และพบบาปของตนในถิ่นทุรกันดารแม้ว่าร่างกายได้ออกมาจากอียิปต์แล้วแต่ก็ยังมีอุปนิสัยดั้งเดิมของอียิปต์ติดตัวมาฝังอยู่ข้างในจิตใจยังคงชอบความบาปชอบความสบายรักโลกรักตัวเองเขาไม่ชอบความปรารถนาของพระเจ้าแต่รักความปรารถนาของตนเองนิสัยของตนรสนิยมของตนแต่ดินแดนถิ่นทุรกันดารเป็นสถานที่ที่ทำลาย ครับถึงนี้นะครับ 요셉도 예, 그 하나님이 쓰셨던 요셉도 광야로 나가지 않습니까? โยเซฟก็เป็นคนที่พระเจ้าใช้เขาก็ไปถึงถิ่นทุรกันดารเหมือนกัน 그 요셉도 그 이 애굽의 종으로 팔려가죠. ก็โยเซฟก็ถูกขายเป็นทาสคนหนึ่งของชาวอียิปต์ใช่ไหมครับ 그 요셉도 그 광야를 통과했을 때 하나님이 역사합니다. โยเซฟเมื่อเขาผ่านถิ่นทุรกันดารนะครับพระเจ้าก็เสด็จมาหาเขามันช่วยเขา 요셉의 경우를 가만히 한번 내 예를 ลอง 들어보겠습니다. คิดดูนะครับชีวิตของโยเซฟเป็นยังไงครับ 아버지 야곱이 요셉에게 옷을 입힙니다. ก็พ่อของเขายาโคบนะครับก็สวมใส่เสื้อที่ดีให้เขาใช่ไหมครับ 그런데 형들이 그 옷을 벗깁니다. แต่พวกพี่ชายก็มันถอดเสื้อของน้องนะครับให้ออก 구덩이에다 집어넣고 옷을 찢습니다. แล้วก็มันให้น้องชายตกลงในแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็มันฉีกเสื้อ 아버지에겐 요셉이 죽었다고 얘기하고 애굽의 종으로 팝니다. แล้วบอกกับพ่อนะครับว่าโยเซฟก็ถูกมันทำลายถูกฆ่าแล้วนะครับแล้วก็ขายน้องชายเป็นทาสของคนอียิปต์ 시대장 보디발의 집에 팔려갑니다. แล้วก็มันขายไปบ้านของโพธิบาลใช่ไหมครับ 그 보디발이 보니까 참 요셉이 굉장히 좋았어요. โพธิบาลเห็นชีวิตของโยเซฟแล้วก็มันดีใจแล้วก็มันดีนะครับก็เลย
보디발이 좋은 옷을 입힙니다. ก็เลยโพธิบาลก็สวมใส่เสื้อที่ดีให้โยเซฟด้วย 그런데 보디발의 아내가 이 요셉을 유혹을 해서 그 옷을 벗깁니다. แต่ภรรยาของโพธิบาลนะครับก็คือมันดึงใจของโยเซฟให้ทำบาปใช่ไหมครับแล้วก็มันถอดเสื้อของโยเซฟด้วย 나중에 요셉이 그 바로 왕의 꿈을 해석을 해줍니다. แล้วหลังจากนั้นก็โยเซฟก็ได้แก้ความฝันของพระสุบินของกษัตริย์ฟาโรห์ด้วยใช่ไหมครับ 7년대 풍년과 7년대 흉년을 꿈을 풀어줍니다. ก็เลยได้อธิบาย7 ปีที่มีความอุดมสมบูรณ์ในการเก็บเกี่ยวพืชแล้วก็จะมีอีก7 ปีที่จะแห้งแล้งด้วย 그 왕이 감동을 받고 자기 겉옷을 벗어줍니다. แล้วกษัตริย์ก็ถอดเสื้อของตัวเองแล้วก็สวมใส่ให้โยเซฟด้วย 자, 이것은 무엇을 เหตุ 말하냐면 การณ์นี้เป็นความหมายอะไรครับ 사람이 입힐 때 เมื่อมนุษย์สวมใส่เสื้อให้เรานะครับ 사람에 의해서 벗겨집니다. แล้วก็เสื้อนั้นจะถูกถอดโดยมือของมนุษย์เหมือนกัน 근데 바로 왕이 옷을 입혔을 때는 แต่เมื่อกษัตริย์ฟาโรห์สวมเสื้อดีๆให้โยเซฟนะครับ 누구도 요셉의 옷을 벗기지 ไม่ 못합니다. มีใครที่สามารถถอดเสื้อของโยเซฟให้ออกได้ 왜냐하면 하나님이 입혔기 때문에 เพราะเสื้อ 그렇습니다. นั้นเป็นเสื้อที่พระเจ้าทรงใส่ให้โยเซฟนะครับ 왜 우리가 광야를 벗어나야 เราต้องพั 되냐면 นธิธุรกันดารเพื่ออะไรครับ 가나안까지 가면 เมื่อไปถึงคานาานแล้ว 하나님이 옷을 입혀주는 พระ 것과 เจ้า 같습니다. พระเจ้าสวมใส่เสื้อดีๆให้เราแน่นอน 하나님이 입히면 벗길 자가 เมื่อพระ 없습니다. เจ้าสวมใส่เสื้อดีๆให้เรานะครับไม่มีใครที่สามารถถอดเสื้อนั้นจากชีวิตของเราได้ 가나안까지 가면 모든 인간의 저주가 끝납니다. เมื่อไปถึงแผ่นดินคานาานแล้วก็มันการถูกสาปแช่งนั้นก็จบแล้วในชีวิตของเรา 제가요 어떤 누구도 이렇게 어떤 목사님한테 후원을 어떤 목사님을 의지하고 이 사역을 하는 게 아닙니다. ผมก็ไม่ได้รับการสนับสนุนจากศิษยาภิบาลหรือคริสตจักรใดๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ทำอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้น 우리 강 목사님 같이 좋은 목사님 선교사님들하고 협력은 하지만 ก็มันได้ร่วมรับใช้กับอาจารย์คางมิชชันนารีที่ดีใช่ไหมครับมันร่วมรับใช้ด้วยกัน 제가 하는 사역은 다 하나님이 입혀주는 사역에서 나오는 겁니다. แต่พันธกิจที่ข้าพเจ้าทำเพื่ออาณาจักรของพระเจ้านั้นเป็นเหมือนเสื้อที่ดีที่พระเจ้าสวมใส่ให้ข้าพเจ้า 그렇기 때문에 누구도 벗기지를 เพ 못합니다. ราะฉะนั้นไม่มีใครที่สามารถถอดเสื้อนี้ให้จากชีวิตของข้าพเจ้าได้ 우리가요 이 가나안까지만 가면 เพราะฉะนั้นเมื่อเราไปถึงคานาานแล้ว 하나님이 입히십니다. พระเจ้าสวมใส่ 누구도 벗기지를 못. ไม่มีใครที่สามารถถอดเสื้อนั้นจากชีวิตของท่าน 그래서 하나님이 우리를 다 이 광야로 เพราะฉะ 몰아붙이는 นั้น 겁니다. พระเจ้านำชีวิตของทุกคนไปถึงถิ่นทุรกันดารก่อน 왜냐하면 거기를 통과를 해야 되니까. เพราะว่าเราต้องผ่านถิ่นทุรกันดาร 할렐루야. อาเมน 거기서 우리의 영성이 인간의 영성이 끝나야 됩니다. ในถิ่นทุรกันดารนะครับมันความบาปของเราก็จะมันจบลงในถิ่นทุรกันดาร 내가 입히고 누군가가 입히는 어떤 사람의 입히는 그런 차원이 끝나야 됩니다. มันเสื้อที่เราใส่เองหรือมนุษย์เพื่อนคนนั้นก็มาใส่ให้เรานั้นก็จบแล้วพระเจ้าสวมใส่ให้เรา 하나님이 입히기 시작하는 가나안까지만 가면은 แผ่นดินคานาานเป็นที่พระเจ้าเริ่มสวมใส่เสื้อที่ดีให้เรา 엄청난 역사가 일어나. แล้วการอัศจรรย์จะเกิดขึ้นที่นั่นในชีวิตของผู้รับใช้ทุกท่านครับ 제가 이 사역을 하는데 이게 시골 교회 목사가 이 사역을 하고 있지 않습니까? มันพันธกิจที่มาสอนในต่างประเทศหลายประเทศนะครับอันนี้เป็นพันธกิจที่พระเจ้าช่วยนะครับเป็นพันธกิจที่ข้าพเจ้าทำเองไม่ใช่ 우리 성도님들의 평균 연령이 83세라고 แล้ว 했어요. สมาชิกของคริสตจักรที่ผมรับใช้นะครับก็มีอายุโดยประมาณเฉลี่ยก็80ขึ้นไปนะ 예배를 끝나고 저 뒤에서 인사를 할 때 보면요. เมื่อนมัสการเสร็จแล้วก็สมาชิกก็มาทักทายกับอาจารย์ใช่ไหมครับ 빤듯이 걸어 나오는 성도가 ไม่ 없어요. ค่อยมีคนที่เดินตรงได้ 사실로 보면 한숨밖에 안 나옵니다. แล้วก็มันดูการใช้ชีวิตก็มันรู้สึกมันเป็นห่วงมากด้วย 그런데 제가 이 일을 하고 แต่ 다니죠. ข้าพเจ้ารับใช้พระเจ้าอย่างอัศจรรย์ข้าพเจ้าทำพันธกิจนี้ได้ยังไง 하나님이 เพ 입혀주시니 ราะพระเจ้าสวมใส่ 하나님이 입혀주시니 พระเจ้าสวมใส่ 기적이 일어나는 거예요. การอัศจรรย์เกิดขึ้น 할렐루야. ฮาเลลูยา 우리가 그래서 이 영성을 빨리 회복시켜요. เพราะฉะนั้นเราต้องฟื้นฟูจิตวิญญาณของเรา 가나안까지만 เรา 가면 ต้องไปถึงคานาอัน 역사가 일어납니다. การอัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิตของท่าน 자, 한 번 더 우리 손 한번 ไปแล้วย 들어보시죠. กมือ 가나안으로 가자. อยากที่สุดใช่ไหมไปคานาอันด้วยกันเถอะ
가나안으로 가자. ไปคานาานด้วยกันเถอะ 가자. ไปเถอะ 가자. ไปเถอะ 우리 하나님께 영광의 박수 건물을 드리겠습니다. 이제 그 광야 단계 이제 아까 말씀 나눴던 거 이어서 하겠습니다. ช่วงวัยนี้จะเรียนทินทุรกันดารต่อไปด้วยกันนะครับ 자, 사모님 봉독해 주시기 바랍니다. 광야 단계에 있는 사람은 항상 자신이 옳다고 생각합니다. 자신이 많이 안다고 생각합니다. 그래서 그는 쉽게 남들을 비판합니다. 자신의 뜻에 맞지 않으면 하나님도 비판합니다. 그러나 그는 자신이 항상 맞는 것 같은데 되는 일이 없습니다. 그래서 그는 항상 억울합니다. 그러므로 하나님을 원망합니다. 이는 그의 영적 발달 단계가 이해의 수준에 머물러 있기 때문입니다. 이 수준에서는 모든 것을 다 아는 것 같은데 실상은 거의 없는 단계입니다. 누구든지 억울함과 원망이 가슴에 많이 쌓여 있다면 그는 결코 이곳을 벗어날 수 없을 것입니다. 오직 주님께 감사하고 굴복하고 순종할 때만 그는 이곳에서 나갈 수가 있습니다. 초신자 때는 기도하는 것마다 응답받지만 조금 시간이 흐르면 모든 것이 거꾸로 되어집니다. 내 뜻대로 되는 것이 하나도 없습니다. 당신의 기도가 막히고 주님의 달콤함이 사라진다면 특별한 죄도 발견되지 않는데 주님께서 당신을 매몰차게 다루신다면 당신은 지금 광야의 문턱에 있을 것입니다. 잠시 주님께서 당신에게 긍휼을 제거하시고 당신의 어떤 부분을 다루실 것입니다. 이때는 은혜의 시간이 아니기 때문에 눈치 없이 응석을 부리지 말고 다음 긍휼의 시간이 올 때까지 납작 엎드려 시기를 통과해야 합니다. 예. คนที่อยู่ในขั้นตอนในถิ่นทุรกันดารมักจะคิดว่าตัวเองถูกต้องเสมอเขาคิดว่าเขารู้มากพอแล้วดังนั้นเขาจึงวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นอย่างง่ายดายถ้ามันไม่ตรงกับความต้องการของตัวเองเขาจะวิพากษ์พระเจ้าด้วยแต่เขาดูเหมือนว่าจะถูกต้องเสมอแต่ไม่มีอะไรที่เป็นไปได้ดังนั้นเขาจึงรู้สึกไม่ยุติธรรมเสมอเพราะฉะนั้นจึงลงโทษพระเจ้าเพราะขั้นตอนของการพัฒนาทางจิตวิญญาณของเขายังคงอยู่ในระดับของความเข้าใจซึ่งในระดับของความเข้าใจนี้ดูเหมือนเขาจะรู้ไปซะทุกอย่างแต่แท้ที่จริงแล้วเขาแทบจะไม่รู้อะไรเลยหากมีใครรู้สึกไม่ยุติธรรมและสะสมความไม่พอใจในหัวใจของเขาเขาจะไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้เพราะเขาจะสามารถออกไปจากที่นี่ได้ก็ต่อเมื่อเขายอมจำนนและเชื่อฟังพระเจ้าเท่านั้นเมื่อเราเป็นผู้เชื่อใหม่เราจะได้รับการตอบสนองในทุกครั้งที่เราอธิษฐานแต่เมื่อเวลาผ่านไปทุกอย่างจะพลิกกลับด้านไม่ค่อยมีอะไรที่เป็นไปตามที่เราต้องการเลยหากคำอธิษฐานของเราถูกปิดกั้นและความหวานของพระเจ้าหายไปและไม่พบความผิดใดๆเป็นพิเศษใดแต่ถ้าพระเจ้าปฏิบัติต่อคุณอย่างโหดร้ายคุณกำลังอยู่ที่ธรณีประตูของถิ่นทุรกันดารตอนนี้ในช่วงเวลาหนึ่ง 이 광야에서는 다 읽었어요? 아직 좀 남았어요? 네, 조금 남았어요. ค่ะพระเจ้าจะทรงกำจัดความสงสารและจัดการส่วนใดส่วนหนึ่งของคุณเพราะตอนนี้ไม่ใช่เวลาแห่งพระคุณอย่าทำตัวตามอำเภอใจจนไร้สติแต่ต้องนอนราบและผ่านช่วงเวลานั้นไปจนกว่าจะถึงช่วงเวลาแห่งความเมตตาครั้งต่อไป ครับ 이 광야에서는 ในทินทุรกันดารนะครับ 이 애굽에 살던 방법 갖고 사는 것을 이제 끝내는 거예요. ก็วิธีการใช้ชีวิตในอียิปต์นะครับที่เคยมีนะครับก็มันต้องจบลงไปนะครับในทินทุรกันดาร 여기는 왜 말씀을 주시냐면 พระเจ้าให้พระเจ้าของพระเจ้าเมื่อเราอยู่ในทินทุรกันดาร 하나님의 방법을 알려주는 거예요. เพื่อเพราะพระเจ้าต้องการสอนวิธีการใช้ชีวิตที่ถูกต้องให้เรานะครับ 그러니까 내가 그동안 살았던 방법이 맞다고 하고 사는 사람들은 한계가 봐요. เพราะฉะนั้นคนที่มั่นใจตัวเองนะครับว่าการใช้ชีวิตของตัวเองมันดีแล้วเขาก็ต้องเจอปัญหาต้องเจอต้องเจอทินทุรกันดาร 여러분들 하나님의 말씀 갖고 산다는 거는요. 지금까지 내가 살았던 그 방식과는 다른 거예요. ก็การใช้ชีวิตด้วยพระวจนะของพระเจ้านะครับเป็นไม่เหมือนชีวิตที่อดีตนะครับที่เราเคย
เคยดำเนินตามเนื้อหนังของเรานะครับ 여러분 우리가 지금까지 알고 있던 방식대로 살아서 잘 되지를 않았잖아요. ชีวิตของเราเป็นยังไงบ้างนะครับจะมันใช้ชีวิตตามเนื้อหนังแล้วก็มีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตของเราหรือไม่ครับ 제가 왜 말씀을 날마다 집중해서 붙드냐면요. ข้าพเจ้าจดจ่อพระวจนะของพระเจ้าเพื่อ 더 발전이 돼야 될 거 아니에요. เพื่อจะได้พัฒนาชีวิตไฟวิญญาณมากขึ้น 어? 지금까지 내 삶의 차원이 아닌 하나님의 차원으로 가야 เป็นลำดับ 되니까. ที่สูงขึ้นนะครับที่พระเจ้าพอพระทัย 그래서 저는 제가 알고 있는 곳에 머물지 않고 자꾸 하나님의 말씀을 붙드는 거예요. เพราะฉะนั้นข้าพเจ้ายึดพระวจนะของพระเจ้าให้มั่นคงขึ้น เพื่อจะขึ้นระดับของตัวเอง 그래서 이 광야에서는 내 방법 갖고 사는 게 아니기 때문에 말씀이라는 것은 항상 이해가 잘 안 돼요. เพราะฉะนั้นทินธุรกันดารนี้นะครับบางที่พระเจ้าให้พระวจนะของพระเจ้านะครับแต่เราก็มันเข้าใจพระวจนะของพระเจ้าบ้างหรือไม่บ้างด้วย เพราะเราก็ยังติดการใช้ชีวิต 그래서 ในอดีต 그래서 하나님 말씀을 계속 믿어야 돼요. เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ความเชื่อในพระวจนะของพระเจ้าด้วย 왜냐하면 하나님 말씀은 순종해봐야 알게 돼요. เพราะว่าเราต้องเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าถึงจะมีประสบการณ์ที่ว่าพระวจนะของพระเจ้าดีขนาดไหน 그리고 이게 결과가 나와야 또 믿어져요. แล้วต้องมีผลที่เกิดขึ้นเมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้า ถึงจะมีความเชื่อมั่นต่อไปได้ 그래서 자동적으로 이 믿음 훈련이 되는 거예요. เพราะฉะนั้นในทินธุรกันดารนะครับเราก็ได้ฝึกฝนเรื่องความเชื่อเรื่องการเชื่อฟังของพระเจ้า 왜냐하면 지금까지 내가 살던 방식이 아니니까. เพราะว่าอันนี้เป็นวิธีการใช้ชีวิตที่เราไม่เคยมีมาก่อนนะครับเป็นวิธีชีวิตใหม่ 이 하나님의 방법으로 사는 훈련을 하나님의 사는 방법대로 사는 훈련을 받는 거니까. ก็คือพระเจ้าให้เราฝึกฝนการใช้ชีวิตใหม่ด้วยพระวจนะของพระเจ้า 그런데 신기하게 하나님의 이해는 안 돼도 하나님의 말씀대로 자꾸 순종하다 แต่เมื่อเรา 보면요. แม้ว่าไม่เข้าใจนะครับแต่เราตัดสินใจที่จะเชื่อฟังพระเจ้า 결과가 상상할 수 없는 결과가 จะ 나와요. มีผลที่ดีเกิดขึ้นอย่างอัศจรรย์ที่เราไม่เคยคาดคิดด้วยนะครับ 여러분 성경에 보면 문화 얘기가 있잖아요. ในพระคัมภีร์ก็มีเรื่องวัฒนธรรมบ้างด้วยใช่ไหมครับ 달란트와 문화에 대한 얘기가 있죠. 문화. มีนา 네, 미나라고 그래요, 여기는. ครับมีนานะครับมันตลาดเงินเหรียญในอดีตโบราณนะครับ 그런데 이 달란트는 굉장히 큰 돈이에요. เงินตลาดก็เป็นเงินจำนวนมากมหาศาลนะครับ 그러나 이 문화는 아주 작은 거예요. แต่มีนาก็เป็นเงินเล็กน้อยไม่มากเท่าไหร่ 근데 이 문화를 남기면 한 문화를 남기면 한 고을을 준다고 했어요. แต่ถ้ามันทำงานเก็บกำไร10,000 นาเพิ่มนะครับพระเจ้าสัญญาว่าจะมอบชุมชนหมู่บ้านใหญ่แก่เขาเป็นมรดกให้เขา 여러분들이 이 광야에서 하나님 말씀 갖고 순종하는 게 문화를 남기는 거예요. ก็คือการเชื่อฟังตอนที่เราอยู่ในทินธุรกันดารนี้เป็นการเก็บกำไรก็เก็บกำไร10,000 นาเพิ่ม 절대 이 광야에서 말씀이 먼저 이해되질 않아요. บางทีก็เราก็ไม่เข้าใจพระวจนะของพระเจ้าแต่เชื่อฟัง 말씀 갖고 순종할 때 문화가 남겨져요. เมื่อเราฟังพระวจนะของพระเจ้าแล้วก็ต้องมีการเชื่อฟังสิ่งนั้นถึงจะมีนาเพิ่มด้วยเป็นกำไร 근데 순종했을 때 뭐라고 나타나는 역사가 한 고을이 한 문화를 남기면 한 고을이 남겨져요. 뭐라고 하나님이 게- 주셔요. เก็บกำไรมีนาเพิ่มนะครับพระเจ้าจะให้เหลือชุมชนชุมชนให้เราด้วยนะครับเป็นกำไรจากพระเจ้า 엄청난 그 가치를 주시는 겁니다. เป็นกำไรที่มหัศจรรย์มากที่อัศจรรย์ที่พระเจ้าประทานแก่ผู้ที่เชื่อฟัง 그래서 이 가나안은 내가 수고하는 세계가 아니에요. เพราะฉะนั้นชีวิตตอนคานาอันนะครับไม่ใช่ชีวิตที่ทำด้วยตัวเอง 하나님의 말씀으로 믿고 순종한 사람에게 문화가 남겨지는 เป็น 것처럼 ชีวิตที่ฟังแล้วเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าได้เก็บกำไรมีนาเพิ่ม 고을이 한 고을이 열려진다니까요. แล้วก็ได้รับชุมชนชุมชนเป็นมรดกให้เขาพระเจ้าประทานแก่เขาด้วย 하나님이 저한테 พระเจ้าตรัสกับข้าพเจ้า 이 말씀을 주시면서 เรื่องนี้นะครับ 광고도 하지 말라지. พระเจ้ามันไม่ให้ผมโฆษณาอะไรสักอย่าง 조직도 만들지 말라고 พระ 하지. เจ้าไม่ให้สร้างระบบการทำงานสำหรับพันธกิจนี้ด้วย 그냥 역할만 말씀을 전하는 역할만 하라고 했습니다. พระเจ้าทำให้ผมหน้าที่การเผยพระวจนะ
สอนพระคัมภีร์สอนพระเจ้าของพระเจ้าแค่นั้นเป็นหน้าที่เดียวที่พระเจ้าประทานแก่ข้าพเจ้า 세상 방법 하나도 못 쓰게 하셨어요. พระเจ้าไม่ให้ใช้วิธีการอะไรสักอย่างของโลกในการพันธกิจนี้ 이 광야에서 그냥 매일같이 믿고 순종하는 것만 원하셨어요. ตอนที่ข้าพเจ้าอยู่ในทินทุรกันดารก็ฟังแล้วก็เชื่อฟังอย่างเดียวฟังแล้วเชื่อฟังอย่างเดียว 그런데 하나님이 고을 차원이 아니라 세계를 열고 แต่พระเจ้า 계시더라고요. เริ่มเปิดทางอย่างอัศจรรย์มากให้ไปในหลายๆประเทศทั่วโลกเพื่อสอนพระเจ้าของพระเจ้า 사람들 쫓아다니면서 말씀 들으라고 하질 않아요. ผมก็ไม่ได้โฆษณาให้ไม่ค่อยชวนคนให้มาเรียนที่นี่ 사역 열어달라고 하지도 않았어요. ไม่ใช่อธิษฐานขอเปิดทางการรับใช้ให้กว้างขวางไม่อธิษฐาน 그냥 여기서 광야에서 말씀 믿고 순종했을 뿐이에요. แต่อยู่ในทินทุรกันดารแล้วก็ฟังแล้วเชื่อฟังอย่างเดียว 작은 문화 하나를 남겼을 뿐인데 ก็ได้เก็บกำไร1 มีนาเท่านั้น 하나님은 고을을 แต่พ 여셨어요. ระเจ้าเปิดทางอย่างอัศจรรย์พระเจ้ามอบชุมชนแก่อาจารย์เป็นมรดก 그래서 이 광야는 이 말씀도 주시지만 훈련을 시키시는 เพ 곳입니다. ราะฉะนั้นทินทุรกันดารเป็นสถานที่ที่ให้พระเจ้าของพระเจ้าและให้เราฝึกฝนในพระเจ้า 어떤 훈련이냐면 믿고 순종하는 การฝึกฝน 훈련이에요. อะไรครับก็คือเชื่อและเชื่อฟังทำตาม 그러나 이 광야에서 이해하고 있는 차원에서 사는 사람은 광야를 벗어나지 แต่ 못해요. ถ้าเราใช้ความเข้าใจของมนุษย์นะครับเขาไม่สามารถข้ามไปถึงคานาอันได้ เขาไม่สามารถผ่านทินทุรกันดารได้ 제가 이 쏨땀을 여기 와서 먹고 그 맛을 알았잖아요. ผมก็กินส้มตำแล้วก็ติดใจมากชอบมากใช่ไหมครับ 그래서 한국에서도 쏨땀 만들어 ก็เลยกลับ 먹었잖아요. ไปเกาหลีแล้วก็ทำส้มตำที่บ้านแล้วก็กินด้วย 우리 사모가 만들었는데 맛이 비슷하더라고. ภรรยาก็ทำให้นะครับแต่รสชาติก็คล้ายๆก็พอใจแล้ว 나 무지하게 행복했어요. มีความสุขมากที่ได้กินส้มตำที่เกาหลี 그 알랑미 쌀에다가 그 여기 간장 있잖아요. 그거 치겨 이게 이 넣어서 먹는데 얼마나 맛있는지 แล้วก็ 모르겠어요. มันทำข้าวสารข้าวหอมข้าวสารนะครับแล้วก็มันใส่น้ำจิ้มน้ำพริกแล้วก็มันมีความสุขมากมันกินข้าวอย่างคนไทยด้วยที่เกาหลี 여러분들이 이번에 들려지는 이 말씀 갖고 한번 진짜 이해는 안 돼도 믿고 한번 순종해 ขอให้ 보세요. ทุกคนฟังพระเจ้าของพระเจ้าผ่านทางเซมินาร์นี้แล้วก็เชื่อฟังและทำตามดูนะครับ 제가 쏨땀 맛을 알게 된 것처럼 ข้าพเจ้าก็ได้ชิมรสชาติส้มตำที่อร่อย 여러분들도 가나안의 세계를 이해하게 ขอ 돼요. ให้ทุกคนมีความเข้าใจเรื่องคานาอันเป็นรสชาติของพระเจ้าด้วย 예. 조용한 기도를 할 때 애굽인들은 잠을 자지만 광야인들은 잡념이 많습니다. 그들은 생각이 복잡합니다. 광야에서는 모든 것들이 복잡해집니다. 신앙은 단순한 것이며 자신은 많은 것을 알고 있다고 생각했는데 이제 모든 것이 혼란스럽습니다. 전에 가졌던 많은 확신들이 이제는 퇴색되고 과연 자신이 지금 오른쪽에 있는지 확신을 할 수가 없습니다. 도대체 하나님의 뜻이 무엇인지 어디에 있는지 혼란에 빠지게 됩니다. 그러나 기억해야 할 것은 당신이 헤매고 방황하며 이해할 수 없는 순간에도 하나님의 가르치심과 인도하심은 계속 이루어지고 있다는 것입니다. 당신의 이해가 흔들리는 것도 한 교육의 과정으로 당신을 새로운 깨달음과 빛의 세계로 인도하시는 것이며 점차 당신이 자신의 이해가 아닌 그분에 대한 신뢰로서의 길을 걸어갈 수 있도록 이끄시는 것입니다. 누가복음 23장 39절에서 43절에 달린 행악자 중 하나는 비방하여 가로되 내가 그리스도가 아니냐 너와 우리를 구원하라 하되 하나는 그 사람을 꾸짖어 가로되 내가 동일한 정죄를 받고서도 하나님을 두려워 아니하느냐 우리는 우리의 행한 일에 상당한 보응을 받는 것이니 이에 당연하거니와 이 사람의 행한 것은 옳지 않은 것이 없느니라 하고 가로되 예수여 당신의 나라에 임하실 때에 나를 생각하소서 하니 예수께서 이르시되 내가 진실로 내게 이르노니 오늘 내가 나와 함께 낙원에 있으리라 하시니라. 예.
ชาวอียิปต์นอนหลับเมื่ออธิษฐานเงียบๆแต่ชาวถิ่นทุรกันดารมีความคิดที่ซับซ้อน การที่เขามีความคิดที่ซับซ้อน จึงทำให้ทุกอย่างกลายเป็นเรื่องที่ซับซ้อนขึ้นในถิ่นทุรกันดารเขาอาจจะคิดว่าความเชื่อเป็นเรื่องง่าย และตัวเองรู้หลายสิ่งหลายอย่าง แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันยุ่งเหยิงไปหมด ความเชื่อมั่นมากมายที่เคยมีมาก่อนนี้ ตอนนี้กลับจางหายไป และทำให้เกิดความไม่แน่ใจได้ว่า ตอนนี้อยู่ฝั่งที่ถูกต้องหรือไม่ มันเกิดความสับสนว่าพระประสงค์ของพระเจ้าคืออะไร และอยู่ที่ไหน แต่สิ่งที่ต้องจำไว้คือคำสอนและการชี้นำของพระเจ้ายังคงดำเนินต่อไป แม้ในช่วงเวลาที่คุณหลงทาง และไม่สามารถเข้าใจ ความเข้าใจของคุณจะสั่นคลอน เพราะเป็นกระบวนการของการศึกษาฝ่ายจิตวิญญาณ ที่นำคุณไปสู่โลกแห่งความเข้าใจใหม่ และความสว่างจะค่อยๆนำคุณไปสู่เส้นทางแห่งความเชื่อมั่น ไม่ใช่ความเข้าใจของคุณเอง ลูกาบทที่ 23 ข้อที่ 39 ถึง 43 ผู้ร้ายคนหนึ่งที่ถูกตึงไว้จึงพูดหมิ่นประมาทพระองค์ว่าเจ้าเป็นพระคริสต์ไม่ใช่หรือจงช่วยตัวเองกับเราทั้งสองให้รอดเถิด แต่อีกคนหนึ่งห้ามปรามเขาว่าเจ้าไม่เกรงกลัวพระเจ้าหรือ เพราะเจ้าก็ถูกลงโทษเหมือนกัน และเราทั้งสองก็สมควรกับโทษนั้นจริง เพราะว่าไม่รับผลสมกับการกระทำแต่ท่านผู้นี้ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย และคนนั้นจึงทูลว่าพระเยซูขอพระองค์ทรงระลึกถึงข้าพระองค์เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปในแผ่นดินของพระองค์ พระเยซูทรงตอบเขาว่า เราบอกความจริงกับท่านว่าวันนี้ท่านจะอยู่กับเราในเมืองบรมสุขเกษม 이 광야는 이해의 세계예요. ถิ่นทุร 이해의 กันดาร 세계. เป็นโลกแห่งความเข้าใจ 근데 가나안은 믿음의 땅이라고 했어요. แต่คานาอันเป็นสถานที่แห่งความเชื่อ 우리의 가지고 있는 사고가 바뀌어지는 거예요. เป็นสถานที่เริ่มเปลี่ยนแปลงความคิดเก่าๆของเรา 광야까지는 이해를 해야 가는 거야. เมื่อเราอยู่ในถิ่นทุรกันดารนะครับเราก็เข้าใจแล้วไปต่อไปนะครับ 근데 เพราะโลกแห่งความเข้าใจ 그런데 이 가나안은 믿어야 갈 수가 있는 แต่ 세계. ขณะนี้เป็นเราก็มีความเชื่อแล้วก็ไปดำเนินต่อไปได้ โดยความเชื่อไม่ใช่โดยความเข้าใจ 그렇기 때문에 이 광야는 혼돈이 생겨요. เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยู่ในถิ่นทุรกันดารนะครับมีความซับซ้อนขึ้นมาด้วย 우리가 그동안 이해했던 게 무너져야 되니까. เป็นเพราะว่าความเข้าใจเก่าๆของเรานะครับจะต้องถูกทำลายก่อน 성경의 말씀은 이해해서 가려고 하면 엄청 힘들어져요. พระเจ้าของพระเจ้านะครับถ้าเราคิดว่าเข้าใจแล้วมันเชื่อฟังได้นะครับแต่ถ้าอย่างนั้นก็เราก็มันใช้ชีวิตเป็นลูกของพระเจ้าไม่ได้ 제가 창세기 전체를 다 강해로 그 끝을 냈습니다. ข้าพเจ้าก็ 저 구약 전체를. 예. สอนภาคพันธสัญญาเดิมนะครับทั้งหมดนะครับทั้งหมดแล้วที่เกาหลี 그런데 창세기 1장 1절을 보면은 เมื่อเราดูบทที่1นะครับของปฐมกาล 태초에 하나님이 천지를 창조하셨다고 말씀합니다. พระเจ้าสร้างโลกและทุกอย่างนะครับในปฐมกาลนะครับ 그거를 어떻게 이해할 수가 없어요. แล้วก็ด้วยความเข้าใจของมนุษย์นะครับเราก็สามารถเข้าใจสิ่งนี้ได้ไหมครับ 믿는 자만이 그 말씀이 이해가 돼요. คนที่มีความเชื่อในพระเจ้าก็สามารถเข้าใจสิ่งนี้ได้ 그래서 어떤 문헌에 보면은 เพราะฉะนั้นเมื่อเราอ่านหนังสือ 하나님께 무릎을 꿇어야 성경 말씀이 보인다는 거예요. เมื่อเราคุกเข่าลงต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าถึงจะมีความเข้าใจในพระชนะของพระเจ้าได้ 그러니까 성경 전체가 다 이해로 만들어진 게 아니라 เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์นะครับตั้งแต่แรกถึงสุดท้ายนะครับมันไม่ได้ดำเนินโดยความเข้าใจนะครับ 믿어야 돼요. 믿어줘요. ก็ต้องมีความเชื่อก่อนนะครับถึงจะมีความเข้าใจในพระชนะของพระเจ้าได้ 그러니까 요셉도 왜 고난을 줬냐면은 แล้วก็โยเซฟก็เจอความทุกข์ยากเพราะอะไรครับ 예? 이 믿어지는 세계로 이끄시기 위해서 그런 거예요. เพื่อพระเจ้าจะนำชีวิตของโยเซฟไปถึงคานาอันแห่งความเชื่อโลกแห่งความเชื่อ 여러분 7년 동안 흉년이 있고 7년 후에 흉년이 있다는 것을 어떻게 이해할 수 있습니까? โยเซฟก็มันรู้ได้ยังไงนะครับมัน7 ปีจะมีความบริบูรณ์แล้วก็อีก7 ปีจะมีเป็นฤดูแห้งแล้งนะครับเขาก็รู้ได้ยังไง 하나님이 누군가에게 그걸 알려주셔야 되는데 ต้องมีพระเจ้าที่เปิดเผยเรื่องนี้ให้รู้
믿으려고 하는 준비가 되지 않은 사람은 알려줘도 그걸 감당을 คน 못합니다. ที่ไม่พร้อมนะครับที่จะเชื่อฟังพระเจ้านะครับพระเจ้าเปิดเผยเขาไม่สามารถรู้ได้ 하나님이 그 역사를 이루기 위해서 요셉 하나를 훈련시키신 거예요. ก็เลยพระเจ้าทรงให้โยเซฟฝึกฝนในถิ่นทุรกันดารเพื่อการเชื่อฟังพระเจ้า 지금도 똑같다는 사실을 아셔야 ใน 돼요. ปัจจุบันก็เหมือนกันนะครับพี่น้อง 그래서 우리도 광야를 통과해야 เพราะฉะนั้น 된다. เราทุกคนต้องผ่านถิ่นทุรกันดารด้วยกัน 예. 이곳을 통과하기 위해서는 우리는 침묵을 배워야 합니다. 단순히 소리의 침묵이 아닌 마음의 침묵, 의지의 침묵을 배워야 합니다. 어떤 변명도 자기의 연민도 자기의 합리화도 여기서는 용납되지 않습니다. 주님의 뜻과 인도하심에 오직 침묵으로 나가야 합니다. 그것이 나의 기질에 맞는 것이든 아니든 내가 가장 싫어하는 것이든 아니든 내가 가장 할 수 없는 것이든 아니든 간에 오직 순종과 침묵으로 나가야 합니다. 도살장으로 끌려가는 어린 양과 같이 털 깎는 자 앞에 잠잠한 양과 같이 우리는 그저 조용히 걸어가야 합니다. 어떤 일을 겪어도 십자가 옆에 강도와 같이 우리는 마땅히 받을 것을 받는다고 고백해야 합니다. 왜 그렇게 상처받은 사람들이 많고 왜 그렇게 억울한 사람들이 많을까요? 그것은 그들이 아직 광야에 있으며 아직도 그들의 마음 높은 곳에 있으며 참된 깨달음을 얻지 못하였기 때문입니다. 이 우주 안에서 진정 억울하고 상처받은 사람이 있다면 그분은 오직 예수 그리스도 한 분뿐입니다. 예. เราต้องเรียนรู้ที่จะเงียบเพื่อที่จะผ่านพ้นจุดนี้ไปได้ เราต้องเรียนรู้จากความเงียบที่ไม่ใช่แค่การไม่ส่งเสียงออกมาเท่านั้น แต่จะต้องเป็นความสงบที่อยู่ภายในจิตใจและอย่างตั้งใจ ซึ่งจะต้องไม่มีข้อแก้ตัวใดๆ และหาเหตุผลเข้าข้างตัวเอง เพราะคิดว่าตัวเองน่าสงสาร เราต้องก้าวผ่านไปสู่ความเงียบสงบตามความปรารถนา และการทรงนำขององค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเหมาะกับนิสัยของเราหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราเกลียดที่สุด ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราทำไม่ได้ที่สุดหรือไม่ก็ตาม ต้องก้าวไปโดยการเชื่อฟังและการเงียบสงบเท่านั้น เหมือนลูกแกะที่ถูกนำไปลงฆ่าสัตว์ เหมือนแกะที่เงียบต่อหน้าคนตัดขน อิสยาห์บทที่ 53 ข้อที่ 7 พวกเราแค่ต้องเดินผ่านอย่างเงียบๆ ไม่ว่าเราจะเจออะไรมา เราต้องสารภาพว่าเราได้รับสิ่งที่สมควร เช่นเดียวกับโจรที่อยู่ข้างพระเยซูบนกางเขน ทำไมถึงมีคนเจ็บป่วยทางใจมากมาย ทำไมถึงมีความรู้สึกไม่ยุติธรรมเยอะขนาดนั้น นั่นเป็นเพราะพวกเขายังคงอยู่ในถิ่นทุรกันดารและยังอยู่ในที่สูงของจิตใจของตน และยังไม่ได้รับการเข้าใจที่แท้จริง ถ้ามีใครในจักรวาลนี้ที่รู้สึกไม่ยุติธรรม และเจ็บปวดอย่างแท้จริง มีเพียงพระเยซูองค์เดียว 예, 그래서 여기 광야를 통과하려면 순종과 침묵을 배워야 เพ 돼. ราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้การเชื่อฟังและความสงบเยียบต่อหน้าพระพักของพระเจ้าถึงจะผ่านถิ่นทุรกันดารนี้ได้ 왜냐하면 내가 그동안 이해했던 것 갖고는 통과를 못하니까. เพราะโดยความเข้าใจของพี่น้องนะครับไม่สามารถข้ามถิ่นทุรกันดารนี้ได้ 왜 우리에게 이 고통이 오냐면요. ความทุกข์ทรมานเกิดขึ้นในชีวิตของเราเพราะอะไร 내가 이해했던 차원을 뛰어넘어요, 고통이. เพราะว่าความทุกข์ทรมานก็อยู่เหนือความเข้าใจของเราอยู่แล้ว 그러니까 내가 이해했던 것이 감당이 안 되니까 고통이 เลย 되는 ด้วยค 거예요. วามเข้าใจของเราก็ไม่สามารถเข้าใจความทุกข์ทรมานของเราได้ 사람들과의 관계에서도 고통이 오는 이유는 เหมือนความทุกข์เกิดขึ้นผ่านทางจากความสัมพันธ์กับเพื่อนด้วย 내가 알고 있던 그것을 갖고는 감당이 안 되니까 그러는 เพราะว่า 거예요. เราก็ไม่สามารถเข้าใจสิ่งนี้ได้โดยความเข้าใจของเราเอง 사역에서 고통이 오는 것도 แล้วก็มีความทุกข์จากการรับใช้พระเจ้าก็บ้างด้วยนะครับ 내가 이해했던 차원을 뛰어넘기 때문에 เพราะ 고통이 ว่าสิ่ง 되는 นั้ 거예요. นก็อยู่เหนือความเข้าใจของเราอยู่แล้ว 그러니까 하나님의 방법을 배워야 เพราะฉะนั้นเรา 됩니다. ต้องเรียนรู้การใช้ชีวิตในทางของพระเจ้าเป็นการใช้ชีวิตใหม่ 그러니까 우리가 순종과 침묵을 갖고 그- 말씀에 순종을 해나가요. ก็เลยเราต้องเชื่อฟังพระเจ้าของพระเจ้าด้วยการเชื่อฟังและความสงบเยียบต่อหน้าพระเจ้า 하나님이 이렇게 하라고 알려주거든요. พระเจ้าตรัสให้เราทำอะไรบางอย่างนะครับ 그때 우리는 순종하면서 그걸 믿고 침묵을 갖고 믿고 나가야 돼요. เมื่อนั้นเราก็ต้องตัดสินใจที่จะเชื่อฟังทำตามสิ่งนี้ด้วยความสงบเยียบต่อหน้าพระเจ้า 그럴 때 훈련도 되지만 เมื่อนั้นเราก็ได้ฝึกฝนตัวเอง
신기하게 가나안으로 들어갑니다. แล้วเราก็ได้ถึงแผ่นดินคานาอันอย่างอัตโนมัติ 우리는요 그 방법을 지금 배우는 거야. เรากำลังเรียนรู้กันวิถีชีวิตใหม่นะครับ 예. 훈련을 통하여 고집과 육성이 굴복될수록 그는 광야를 벗어나게 됩니다. 사소한 것에도 주님께 굴복되며 자기의 의견을 버리고 원망을 버리고 오직 주님의 뜻을 구하며 감사하고 순종하게 될 때 그는 광야에서 서서히 나가게 됩니다. 애굽도 신앙의 본질이 아니지만 광야도 신앙의 본질이 아닙니다. 이곳은 가나안에 입국하여 참다운 신앙생활을 할 수 있도록 훈련받는 귀한 믿음의 학교인 것입니다. 부디 주님께 온전한 순복함으로 이 과정에서 벗어나십시오. 광야를 벗어나 새로운 영역으로 들어갈 때 당신은 진정한 믿음과 영광의 세계를 경험하게 될 것입니다. ยิ่งชนะความดื้อดึงผ่านทางฝึกฝนได้มากเท่าไหร่ยิ่งออกจากถิ่นทุรกันดารได้ไกลมากเท่านั้นแม้ในเรื่องเล็กน้อยที่เขายอมจำนนต่อพระผู้เป็นเจ้าและละทิ้งความคิดเห็นของตนและละทิ้งความแค้นด้วยการแสวงหาพระองค์และเมื่อเขารู้สึกถึงการขอบพระคุณและเชื่อฟังพระเจ้าเขาก็จะค่อยๆออกจากถิ่นทุรกันดารอียิปต์ไม่ใช่แก่นแท้ของความเชื่อถิ่นทุรกันดารก็ไม่ใช่แก่นแท้ของความเชื่อเช่นกันที่นี่เป็นโรงเรียนแห่งความเชื่อที่มีคุณค่าซึ่งได้รับการฝึกฝนให้เข้ามาในแผ่นดินคานาอันและดำเนินชีวิตแห่งความเชื่ออย่างแท้จริงได้โปรดเชื่อฟังพระเจ้าอย่างตั้งใจและพ้นจากกระบวนการนี้เถิดเมื่อคุณออกจากถิ่นทุรกันดารและเข้าสู่แผ่นดินใหม่คุณจะพบกับโลกแห่งความเชื่อที่แท้จริงและพระสิริ 예. 그러니까 여기 광야에서는 เพราะฉะนั้นในถิ่นทุรกันดารนี้นะครับ 육성이 끝나는 곳이에요. เป็นสถานที่จบเสียงยุคสงเนี่ย 그 육성이 끝난다는 얘기는 네. 자기의 의견을 버리는 การ 거예요. งานไฟเนื้อหนังหรือความคิดเห็นของมนุษย์นะครับความคิดของมนุษย์ก็เป็น 오직 하나님의 말씀만 붙드는 거예요. ก็เป็นสถานที่เราต้องยึดพระวจนะของพระเจ้าอย่างเดียว 그러면서 감사하고 순종하는 거예요. แล้วก็ตัดสินใจที่จะเชื่อฟังและตัดสินใจที่จะขอบคุณพระเจ้าด้วย แล้วก็เชื่อฟัง 그런데 신기하게 그러면 가나안으로 넘어가요. เมื่อเราทำสิ่งนี้นะครับเราก็ไปถึงแผ่นดินคานาอันโดยพระคุณนะครับ 그런데 이 광야도 사실은 신앙의 본질이 아닙니다. แล้วที่จริงแล้วก็แผ่นดินคานาอันก็ไม่ได้เป็นแกนแท้แห่งความเชื่อด้วยนะ 가나안까지 갈 때 본질이 드러나요. 가나안까지 가야 본질이 드러나요. เมื่อเราไปถึงแผ่นดินคานาอันแล้วก็แกนแท้แห่งความเชื่อก็จะปรากฏขึ้นมา 할렐루야. อาเมน